สวัสดีครับคลิปนี้เอา power bank รุ่นใหม่ที่วางขายในท้องตลาดนะครับในร้านค้าออนไลน์ดูน่าใช้มากมารีวิวให้ชมนะครับแล้วก็เอาผลการทดสอบจุดเด่นจุดด้อยมาแนะนำนะครับตัวนี้ก็เป็นที่น่าสนใจพอสมควรเป็น UPS Power Supply นั่นเองสำหรับกล้องสำหรับเราเตอร์นะครับเป็น12โวลต์2แอมป์นะครับโดยสเปคโดยลักษณะแล้วก็โดยการใช้งานเนี่ยค่อนข้างดูโดดเด่นนะครับแต่ว่าเขามีข้อมูลให้น้อยไปหน่อยดูเหมือนเป็นการตลาดซึ่งมันก็ใช่จริงๆนะครับหลังจากที่ทดสอบมาแล้วก็ชัดเจนมากเลยเอาข้อมูลชุดนี้มาไว้ในช่อง YouTube ของไอทีมจาวาเพื่อที่จะประกาศให้ทุกคนรู้ไปเลยว่าpower bank รุ่นเนี้ยเห็นหน้าตาสวยดีแล้วก็มีไฟชัดเจนสเปคเป็นยังไงแล้วก็ทำอะไรได้บ้างนะครับสำหรับ UPS 12 โวลต์ที่เป็น DC ก็มีขายเยอะมากนะครับรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นหนึ่งที่ออกแบบมาได้สวยดีขันน็อตด้านบนได้นะครับแล้วก็เอาไว้กับกล้องวงจรปิดสำหรับสินค้าตัวนี้ก็มาจากจีนอีกเช่นเคยนะครับเป็น Charging Adapter เสียบไฟบ้านได้แล้วก็เอาพุตไฟออกเป็น12โวลต์2แอมป์โดยสเปคนะครับ12โวลต์เนี่ยเป็นจุดเด่นมากๆแต่จริงๆแล้วมันกลายเป็นจุดด้อยซะเลยนะครับมาดูกันตอนนี้ผมเสียบไฟอยู่สายไฟที่เขาให้มาเนี่ยค่อนข้างโอเคเลยนะครับยาวดีให้มา2เมตร30นะครับมาดูตรงนี้ที่ผมเสียบไฟตัวสายไฟเนี่ยจะเป็นปลั๊กแบนแบบนี้นะครับเป็นปลั๊กที่ดูแล้วก็ธรรมดาทั่วๆไปนะครับเป็นปลั๊กรุ่นเก่าด้วยนะสายไฟที่ให้มาค่อนข้างโอเคลองทดสอบดูแล้วกลิ่นเบาๆนะครับค่อนข้างโอเคอยู่ดีอยู่นะครับแต่ผมไม่ค่อยสนใจสายไฟเพราะว่ามันกินกำลังไฟไม่เยอะสนใจการใช้งานภายในมากกว่านะครับลองใช้งานแล้วก็ไม่ร้อนจริงๆอุ่นๆนะครับเขาบอกว่า High efficiency ประสิทธิภาพสูงนะครับแล้วก็ low temperature จริงลองทำจริงๆไม่จริงครับมาดูกันผมเสียบไฟสังเกตดูจุดอ่อนตรงนี้นะ11.4นะครับตอนจ่ายไฟพอเสียบไฟเป็น 12.5 ตอนเสียบไฟบ้านเนี่ยเหมือนตัวอะแดปเตอร์ข้างในเขาแปลงไฟมาเป็น 12.5 โวลต์ได้เต็มนะครับสวยด้วยแต่ระบบจ่ายไฟหลังจากที่ไฟดับได้แค่ 11.4.5 แล้วก็ลดลงไปเหลือ 10 จุดกว่าด้วยซ้ำนะ 10.5 อย่างเงี้ยครับมันกลายเป็นจุดอ่อนนะซึ่งผมไม่ค่อยชอบตัวนี้อยากให้ระวังคือเอามาโชว์เนี่ยไม่ใช่จะโชว์แต่ข้อดีนะครับข้อเสียของเขาเนี่ยคือทำไมไฟมันตกนะครับไฟตกไม่ใช่12เนี่ยอุปกรณ์บางอย่างมันมีปัญหามันใช้ไม่ได้เนี่ยครับจะเป็นแบบนี้นะสายไฟฝั่งที่เป็นแจ็ค DC 5.5 มิลตัวนี้นะครับให้มาประมาณ30เซนแล้วก็บริเวณนี้เป็นไฟด้านในแล้วก็มีวัดโวลต์ตรงนี้ด้วยไฟมี3แถบนะครับ3บล็อกเนี่ยก็คือฐาน3ก้อนนั่นเองแต่ว่าจริงๆแล้วเป็นการประเมินนะครับเราสามารถเปิดปิดที่กดปุ่มตรงนี้ได้คือตรงนี้เป็นตัวกดเปิดกดปิดนะครับเปิดปิดเปิดน่าจะเป็นเปิดปิดสำหรับการโชว์ตรงนี้ตัวเลขเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะลองทดสอบเลยนะครับตอนนี้ผมชาร์จไฟมาระยะหนึ่งละกดเปิดเรียบร้อยนะครับเปิดตัวเราเตอร์ตอนนี้ไฟขึ้นโดยที่ตัวเลขเนี่ยไม่โชว์นะครับสักพักหนึ่งก็บูตขึ้นมาปกติผมทดสอบแล้วไม่มีปัญหานะครับกดเปิดเพื่อที่จะดูการวัดโวลต์ได้นะครับผมไม่แน่ใจว่าตัวไหนผิดเพี้ยนกันแน่ระหว่างโวลต์ของตัวนี้แล้วก็โวลต์ของตัวไฟแต่จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าทำโวลต์ตัวนี้มาไม่ตรงเนี่ยมันคือจุดขายเลยนะครับถ้าแบบนี้จะขายไม่ออกเนี่ยครับตอนนี้ผมชาร์จแป๊บเดียวขึ้นมา3ขีดเต็มละนะครับแล้วก็พอไปสักพักหนึ่งผมทดสอบแล้วระยะเวลาที่จ่ายไฟได้เนี่ยประมาณ3ชั่วโมงไปเกือบ4เท่านั้นเองไม่ได้เยอะนะครับก่อนหน้านี้ที่ผมใช้ตัวเล็กๆที่ผมเคยรีวิวไว้เป็น DC UPS หรือไฟ12โวลต์ตัวนั้นเนี่ยผมใช้อยู่ตั้ง6ชั่วโมงเลยนะครับถ้าจะให้เชียร์เนี่ยผมเชียร์ตัวนี้มากกว่าตัวนี้ผมใช้แล้วจ่ายไฟให้กับเราเตอร์ตัวนี้ได้6ชั่วโมงนะครับสบายๆแต่ว่าเป็นแจ็คอย่างเดียวนะตัวนี้ต้องเสียบปลั๊กแล้วก็ตัวนี้เป็นแจ็ค 5.5 มันก็ใช้ได้ผมใช้ตัวนี้กับเราเตอร์บ้านอยู่นะครับสามารถปรับโวลต์ได้มี12 9แล้วก็5โวลต์นะครับ
ตัวนี้ดีกว่าตัวนี้อีกตัวนี้เอามารีวิวเพราะว่าเป็นสินค้าใหม่นะครับเห็นไหมครับตอนนี้ 10.0 แล้วสักพักหนึ่งเดี๋ยวแบตเตอรี่เขาลดลงมาเหลือ2ขีดนะครับก็คือเหลือแค่ไฟสีส้มกระแดงเนี่ยวนตกอีกนะครับตกไป 10.8 10.7 ต่ำสุดรู้สึกจะเป็น 10.4 นะครับตอนเกือบจะไฟดับที่ประมาณ3ชั่วโมงปลายๆตีซะแม็กซิมัมให้เขาก็4ชั่วโมงนะครับรู้สึกว่าน่าจะทำได้ดีกว่านี้แต่ข้อดีของเขาก็มีนะครับเราสามารถถอดเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้เนี่ยครับเราสามารถถอดตัวนี้ออกมาแล้วก็เปลี่ยนแบตเตอรี่ได้ถามว่าแล้วข้อดีจุดนี้จะเป็นจุดเด่นหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับแต่ก็รู้สึกว่าตัวเนี้ยเป็นแบตเตอรี่ชนิดขั้วแบน3ก้อนนะครับส่วนวงจรเนี่ยก็รู้สึกว่ามันหลวมแหลมนะครับมี LED ตรงนี้ด้วยเข้าใจว่า LED น่าจะเป็น LED ชาร์จไฟนะครับถ้าผมเสียบปลั๊กเนี่ยเขาจะ LED ติดนะครับ LED สีฟ้าสีน้ำเงินติดขึ้นมาน่าจะเป็นการชาร์จไฟเข้าอยู่นะครับแต่พอปิดเนี่ย LED ตัวเนี้ยจะดับระบบชาร์จแบตก็น่าจะไม่ทำงานนะครับน่าจะมีการกรองไฟที่ดีกว่านี้หน่อยเนี่ยครับเขาเอาตัววัดโวลต์ต่อไฟมาจาก12โวลต์เลยนะครับตัวนี้นะเพื่อที่จะวัดออกมาผมเชื่อค่าตัวนี้ถึงแม้ว่าค่าจริงจะได้ยังไงก็ตามนะครับผมเชื่อตัวเลขตัวนี้ทำตัวเลขตัวนี้ออกมารู้สึกโวลต์ตกเนี่ยผมรู้สึกไม่ชอบเลยนะครับก็เลยเอามาโชว์ให้ชัดๆว่ารุ่นนี้เห็นขายดียอดขายถล่มทลายในเว็บซื้อขายออนไลน์นะครับเป็นยังไงความจริงแล้วไม่ได้อย่างที่หวังนะน่าจะทำได้ดีกว่านี้นะครับกับราคาแพงกว่าที่ผมแนะนำตัวนี้ด้วยซ้ำตัวนี้ราคาประมาณ300กว่าบาทเท่านั้นเองตัวนี้ก็400นะครับใกล้เคียงกันส่วนการใช้งานหรือการเลือกซื้อก็อยู่ที่ความชอบนะครับถ้าเกิดคุณชอบที่จะเอามาใส่กับกล้องวงจรปิดเราเตอร์แล้วรูปทรงแบบนี้สามารถแขวนน็อตได้แบบนี้ก็ตัวนี้ก็โอเคผมทดสอบแล้วมันใช้งานได้แต่ระยะเวลาที่ใช้งานเนี่ยไม่มากนะครับสูงสุด4ชั่วโมงเท่านั้นเองก็เลยเป็นจุดอ่อนที่รู้สึกว่าคะแนนของตัวเนี้ยที่ผมจะให้เนี่ยให้น้อยเลยนะครับไม่ได้เยอะอะไรนะกับการทำงานประสิทธิภาพเพียงแค่นี้ไม่ได้สมที่เขียนเอาไว้เลยนะครับลองทำจริงๆไม่ใช่สั้นกว่าชาวบ้านด้วยนะครับก็เอามาฝากเพียงเท่านี้ถ้าเกิดท่านใดมีคำถามหรืออยากให้ทดสอบตรงไหนก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เอาไปใช้กับอะไรเหมาะกับอะไรดีแล้วซื้อรุ่นไหนดีประมาณนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำเพิ่มให้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาข้อมูลมาฝากเอารีวิวมาให้ชมไม่ได้แนะนำนะครับแต่ก็เอามาไว้ให้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ